ทุกนิยามความสำเร็จของท่านจะถูกสร้างขึ้นภายใต้วิถี11ประการและหากท่านสามารถเรียนรู้และสร้างกฎทั้ง11ข้อนี้ให้เกิดขึ้นกับท่านได้ชีวิตของท่านจะไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย The Golden Path กฎทองคำศาสตร์แห่งความสำเร็จวิถี11ประการที่จะทำให้ท่านบรรลุทุกเป้าหมายในชีวิตตั้งแต่ระดับจิตวิญญาณระดับสภาวะไปจนถึงกายภาพของท่านเองเพราะนิยามความสำเร็จของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในชีวิตท่านสามารถเข้าถึงได้ภายใต้กฎ11ประการเหล่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ The Golden Path ได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระหลังจากที่ท่านฟังคลิปนี้จบครับท่านจะไม่กลัวความล้มเหลวอีกเลยหรือหากท่านเจอความล้มเหลวท่านจะมีชุดความคิดใหม่ที่จะเปลี่ยนความล้มเหลวนั้นเป็นความสำเร็จนี่คือสิ่งที่ผมจะขอเดิมพันกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับเราจะมาพูดถึงหนังสือ Failing Forward กันประสบการณ์ก่อนหน้าชีวิตของพวกเราแต่ละคนล้วนมีความล้มเหลวที่อาจจะกลัวจนทำให้เราไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆถูกต้องไหมครับและทั้งหมดนั้นเปลี่ยนแปลงได้จากการโปรแกรมความคิดใหม่เรามาเริ่มแบบนี้กันครับนี่คือหนังสือของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เราแทบไม่ต้องมาตั้งคำถามกับผู้เขียนท่านนี้เลยครับคุณผู้ฟังหลายท่านน่าจะเข้าใจกันดีว่าการพัฒนาตัวเองเราจะได้ยินเรื่องความล้มเหลวเป็นฟีดแบ็กเป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้ก้าวหน้าและได้เติบโตหากท่านอยากอยู่เหนือทุกความล้มเหลวนี่คือความจริงเดียวที่ท่านต้องรู้ครับเรามาเริ่มกันอะไรคือข้อแตกต่างที่แยกแยะระหว่างคนสำเร็จและคนล้มเหลวครับสมมุติผมให้คุณผู้ฟังลองวิเคราะห์หรือสังเกตพฤติกรรมของคนทั้งสองประเภทคุณผู้ฟังคิดว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่แยกแยะระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเหลวได้มากที่สุดครับตรงนี้ผมอยากได้มุมมองจากคุณผู้ฟังนะครับบางท่านอาจจะเป็นทรัพย์สินหน้าที่การงานสถานะทางสังคมชื่อเสียงหรือบางท่านอาจจะโยงเกี่ยวไปถึงเรื่องของจิตวิญญาณและความคิดไม่มีผิดและไม่มีถูกครับทีนี้เรามาดูนิยามการแยกแยะคนสำเร็จและคนล้มเหลวในฉบับหนังสือเล่มนี้กันคำตอบที่คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ให้ก็คือข้อแตกต่างที่แยกแยะคนสำเร็จและคนล้มเหลวมันอาจจะมีหลายประการที่ให้เราสังเกตก็จริงแต่หนึ่งในประการที่สังเกตได้ง่ายที่สุดก็คือทัศนคติในการรับมือกับความล้มเหลวครับหรืออุปสรรคคุณผู้ฟังครับคำตอบนี้ถึงแม้มันจะสั้นแต่จริงๆมันลึกซึ้งมากนะครับต่อให้เราจะเก่งขนาดไหนมีพรสวรรค์ขนาดไหนแต่ความแข็งแกร่งของเราจริงๆจะถูกวัดได้ในช่วงเวลาที่เราเจออุปสรรคครับนึกภาพตามผมนะครับเรือสำเภาที่ถูกประกอบมาอย่างดีมีการทำนุบำรุงมีใบเรือที่ทนลมทนฝนแต่การที่จะวัดความแข็งแกร่งของเรือนั้นได้จริงๆก็ย่อมไม่สามารถวัดได้ตอนที่คลื่นลมสงบมันจะถูกวัดได้ก็ในตอนที่มันเจอพายุโหมกระหน่ำคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับทุกท่านได้คำตอบที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นคำว่าล้มเหลวจะมีอยู่2ประเภทก็คือล้มหงายหลังและล้มไปข้างหน้าผมจะขออนุญาตอ่านให้คุณผู้ฟังนะครับสำหรับส่วนนี้เพราะหนึ่งในสิ่งที่เราควรตระหนักก็คือความแตกต่างสำคัญระหว่างคนที่สำเร็จและคนล้มเหลวไม่มีอะไรมากไปกว่าชุดความคิดในการรับมือกับอุปสรรคเรามาดูคนประเภทล้มหงายหลังครับตรงนี้ขอให้ทุกท่านสังเกตให้ดีนะครับเพราะบางทีเราอาจจะเป็นคนที่ล้มหงายหลังไม่ได้ล้มไปข้างหน้าคนล้มหงายหลังครับเมื่อเจอความผิดพลาดข้อแรกก็คือ 1. โทษคนอื่นอันนี้เห็นได้ชัดเจนครับและบางครั้งเราก็อาจจะพลาดหรือเผลอไปโทษคนอื่นโดยไม่รู้ตัวและหลายครั้งที่เราก็เห็นคนรอบข้าง
มักจะโทษคนอื่น 2. ทำผิดพลาดแบบเดิมซ้ำๆครับไม่เรียนรู้และก็ยังทำข้อผิดพลาดเดิมขึ้นเรื่อยๆประการที่ 3. เอาแต่คิดว่าจะต้องหลีกเลี่ยงความผิดพลาดและไม่ยอมทำพลาดอีกข้อนี้สำคัญมากครับคนที่ล้มหงายหลังจะกลัวความล้มเหลวและไม่กล้าเสี่ยงที่จะไปผิดพลาดเพิ่มประการที่ 4. หลับหูหลับตายอมรับสิ่งที่ปฏิบัติกันมาข้อนี้คลาสสิกครับเป็นข้อที่คนส่วนใหญ่อาจจะตกอยู่ไปในกับดักนี้เห็นคนส่วนใหญ่ทำอะไรก็เลยทำตามโดยไม่ได้คิดวิเคราะห์ไต่ตองให้ดีนี่ก็เปรียบเสมือนการล้มหงายหลังประเภทหนึ่งครับประการข้อต่อไปถูกจำกัดด้วยความผิดพลาดในอดีตข้อนี้เห็นได้ชัดครับเจอความผิดพลาดในอดีตก็เลยทำให้ไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่และมันก็กลายเป็นปมฝังใจของคนคนนั้นนี่ก็คือหนึ่งในล้มหงายหลังข้อต่อไปครับคิดว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลวอันนี้เจาะไปถึงระดับความคิดเป็นโปรแกรมความคิดของคนคนนั้นและข้อสุดท้ายก็คือยอมแพ้ล้มเลิกครับนี่คือประการของคนล้มหงายหลังเรามีข้อใดข้อหนึ่งในนี้หรือเปล่าครับสารภาพเลยครับบางครั้งผมก็อาจจะมีหนึ่งในข้อนี้โดยไม่รู้ตัวและถ้าเรารู้ตัวเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่งคือการล้มไปข้างหน้ามาดูกันครับว่าการล้มไปข้างหน้าเป็นอย่างไรประการที่ 1รับผิดชอบครับ proactive ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอนครับไม่มีทางที่เขาจะไม่เจออุปสรรคเลยแต่วิธีที่เขารับมือก็คือเขาจะชี้กลับมาที่ตัวเองแล้วตั้งคำถามใหม่ปัญหานี้กำลังจะสอนอะไรพวกเขาพอที่จะรับผิดชอบกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างไรผมจะมีตัวอย่างหนึ่งมันอาจจะดูสุดโต่งไปครับสมมติถ้าเราไม่พอใจในระบบการเมืองเศรษฐกิจในประเทศถ้าเรามาตั้งคำถามแล้วเราจะรับผิดชอบกับสถานการณ์นี้อย่างไรได้บ้าง 1. ทำไมคุณไม่ไปเรียนกฎหมายไปเรียนการเมืองแล้วก็สมัครเข้าสภาเพื่อที่จะไปทำหน้าที่ตรงนั้นล่ะคุณก็รับผิดชอบได้แล้ว 2. หากคุณไม่ได้คิดจะแก้ไขอะไรคุณก็อย่าบ่นนี่คือตัวอย่างของการ proactive ครับทุกท่านเชื่อไหมครับคนประสบความสำเร็จเขาคิดกันแบบนี้จริงๆครับและนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขามักจะมองหาโอกาสในการลงมือทำสิ่งใหม่ๆเสมอเพราะเขารับผิดชอบ responsibility นั่นเองนี่คือประการที่ 1ประการที่ 2เรียนรู้จากความผิดพลาดครับเขาจะไม่ทำผิดพลาดในเรื่องเดิมซ้ำๆเพราะหากเราเจอความผิดพลาดซ้ำๆมันมีความหมายว่าเราแทบไม่ได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์ก่อนหน้าเลยนั่นเองประการที่ 3เข้าใจว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการคุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้เลยถ้าคุณไม่เคยผ่านความยากลำบากมาก่อนคุณผู้ฟังว่าประโยคนี้จริงหรือไม่จริงครับประการข้อต่อไปคนที่ล้มไปข้างหน้าจะยืนหยัดและไม่ยอมแพ้ครับข้อนี้ตรงตัวลึกซึ้งเรียบง่ายและเป็นภาพสะท้อนความสำเร็จครับไม่ยอมแพ้นั่นเองทีนี้คุณผู้ฟังเข้าใจแก่นสำคัญของข้อแตกต่างระหว่างคนสำเร็จและคนล้มเหลวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อจากนี้เราจะมาโปรแกรมชุดความคิดใหม่กันและคุณผู้ฟังจะไม่กลัวความล้มเหลวอีกเลยเฟสที่ 1 change your definition of failing and success เราจะมาเปลี่ยนนิยามความสำเร็จและความล้มเหลวกันใหม่ครับคลิปนี้ผมอยากให้ทุกท่านใช้คำว่าตั้งใจเรียนนะครับเพราะมันมีโอกาส 100% ครับเมื่อท่านฟังคลิปนี้จบท่านก็จะไปเจอความท้าทายท่านจะไปเจออุปสรรคและท่านก็จะมีชุดความคิดใหม่เพื่อรับมือกับอุปสรรคเหล่านั้นและผมอยู่ตรงนี้แหละครับเรามาเริ่มกันข้อที่ 1จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าต้องหลีกเลี่ยงความล้มเหลวแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยคุณผู้ฟังครับลองนึกถึงสถานการณ์ที่ท่านกำลังจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะเสี่ยงลงทุนสร้างความสำเร็จแล้วก็มีใครสักคนเดินมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเลยเฮ้ยคิดดีๆก่อนเฮ้ยมันเสี่ยงนะเห็นไหมมีคนหลายคนล้มเหลวในเรื่องนี้
โอ้มีเป็น100 case study เลยครับทุกท่านครับคนสำเร็จคือคนส่วนน้อยคนล้มเหลวคือคนส่วนใหญ่และสิ่งที่ก่อให้เกิดความแตกต่างนั้นก็หนีไม่พ้นความคิดคนที่ยังไม่สำเร็จมักจะประเมินความล้มเหลวไว้ก่อนครับในขณะที่คนสำเร็จมักจะประเมินโอกาสที่จะเกิดขึ้นหากสิ่งนั้นสำเร็จและถ้ามันไม่สำเร็จอย่างน้อยเขาก็จะได้ประสบการณ์ตอนนี้เรากำลังมีชุดโปรแกรมไหนอยู่ครับทุกท่านมีแค่ทุกท่านที่ดูคำตอบนะครับขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเองเพราะจริงๆแล้วการคิดว่าจะต้องหลีกเลี่ยงความล้มเหลวนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะเจอความล้มเหลวนั่นเองแก่นแท้ของมนุษย์คือความไม่สมบูรณ์แบบอะไรที่เรายิ่งหลีกเลี่ยงเรามักจะยิ่งได้รับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เราไม่ต้องการเพราะเราไปโฟกัสกับมันผมจะนำเรื่องราวหนึ่งของนักเล่นสกีหิมะนะครับเป็นเรื่องราวของคุณไซมอนซิเนกผมชอบมากเลยเขามีโอกาสได้ไปถามครับว่าเทคนิคในการเริ่มต้นเล่นสกีหิมะให้ไม่ชนก้อนหินคืออะไรนักสกีหิมะก็ตอบง่ายๆครับในช่วงแรกเริ่มของการออกตัวและการเล่นสกีหิมะสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสก็คือเส้นทางที่คุณจะไปอย่าไปโฟกัสต้นไม้ที่คุณจะชนอย่าไปโฟกัสก้อนหินที่มันขวางทางอยู่เพราะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณโฟกัสถ้าคุณไปโฟกัสก้อนหินนั่นแหละครับคุณก็จะไปชนก้อนหินจงมองทางเข้าไว้แล้วคุณจะไม่ชนคำแนะนำนี้แฝงปรัชญาชีวิตอยู่นะครับทุกท่านผมจึงถามเสมอครับว่านิยามความสำเร็จของคุณผู้ฟังคืออะไรเพื่อที่จะทำให้ท่านได้โปรแกรมตัวเองให้โฟกัสกับความสำเร็จมากขึ้นผมจะไม่ค่อยถามว่าคุณกลัวอะไรหรือถ้าถามผมก็จะปิดท้ายด้วยว่าแล้วความกลัวนั้นเอาชนะอย่างไรได้บ้างเท่านั้นเลยครับเพราะสุดท้ายแล้วแก่นแท้ของมนุษย์คือความไม่สมบูรณ์แบบถูกต้องไหมครับและต่อไปนี้คือกฎ5ประการของชีวิตครับขอให้ทุกท่านทำความเข้าใจให้ดีเพราะมันมีปรัชญาบางอย่างแฝงอยู่กฎข้อที่1ชีวิตของท่านจะได้บทเรียนกฎข้อที่2ชีวิตของท่านไม่มีข้อผิดพลาดมีแต่บทเรียนกฎข้อที่3บทเรียนจะเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าท่านจะตัดสินใจเอาชนะมันกฎข้อที่4ถ้าท่านไม่เรียนรู้บทเรียนนั้นในตอนที่มันยังง่ายสักพักมันจะกลายเป็นเรื่องยากกฎข้อที่5ท่านจะรู้ว่าตัวเองเรียนรู้แล้วก็ต่อเมื่อการกระทำของท่านไม่เหมือนเดิมคุณผู้ฟังครับกฎ5ข้อนี้ลึกซึ้งมากโดยเฉพาะข้อที่4ถ้าท่านไม่เรียนรู้บทเรียนในชีวิตตั้งแต่เนิ่นๆหรือตอนที่มันยังง่ายสักพักบทเรียนนั้นมันจะยากยกตัวอย่างเช่นสมมติคุณผู้ฟังเริ่มต้นทำงานเป็น first jobber ถ้าในช่วง first jobber ท่านไม่เรียนรู้งานเดี๋ยวพอท่านเริ่มมีความอาวุโสเริ่มมีอายุเยอะอีโก้มันจะเริ่มเกาะท่านจะเรียนรู้อะไรได้ยากมากขึ้นเห็นอะไรไหมครับสุขภาพก็เช่นเดียวกันครับในตอนที่เรายังมีเรี่ยวมีแรงมีความสามารถในการใช้ร่างกายและถ้าเราไม่ใช้ช่วงเวลานั้นดูแลสุขภาพเลยเราอาจจะต้องไปดูแลสุขภาพตอนที่ร่างกายของเราไม่เอื้ออำนวยแล้วทุกท่านครับนี่คือกฎ5ประการของชีวิตครับเราจะเข้าใจว่าเราได้เรียนรู้แล้วก็ต่อเมื่อการกระทำเปลี่ยนไปและถ้าเราไม่ทำสิ่งที่ยากในตอนที่มันยังง่ายอีกหน่อยมันจะเป็นสิ่งที่ยากและลงมือทำได้ยากยิ่งกว่าเดิมนี่คือข้อที่1ครับข้อที่2คนส่วนใหญ่หรือคนที่ยังไม่สำเร็จมักจะคิดว่าความล้มเหลวเป็นเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตแต่ไม่ใช่เลยเรามาแผ่ขยายมุมมองในชีวิตของเรากันครับผมขอให้คุณผู้ฟังเลือกปัญหาที่หนักใจที่สุดในชีวิตมาสักเรื่องหนึ่งเสร็จแล้วเขียนลงกระดาษของท่านครับหรือจะพูดกับตัวเองก็ได้โดยเฉพาะความล้มเหลวไหนที่มันทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าไม่สบายใจ10 เต็ม 10เลยเอาอันนั้นมาครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากจบคลิปนี้
มุมมองที่ท่านมีต่อความล้มเหลวนั้นจะเป็นอย่างไรสมมุตินะครับคุณผู้ฟังกำลังเจอปัญหาหนึ่งอยู่ในชีวิตหรือจริงๆอาจจะไม่สมมติลองเปลี่ยนมุมมองดูครับหากท่านสามารถสคิปเวลาต่อจากนี้ไปอีก10 ปีข้างหน้าได้แล้วคุณผู้ฟังก็สวมบทบาทตัวเองเป็นคนอีก10 ปีข้างหน้าหากท่านมองย้อนกลับมาในช่วงเวลาปัจจุบันนี้คนในอีก10 ปีนั้นจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไรครับปัญหามันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กมันอาจจะดูเป็นเรื่องตลกมันอาจจะเป็นเรื่องที่ท่านนึกและท่านขำถูกต้องไหมครับหรือบางท่านอาจจะมองย้อนกลับมาแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าไม่เจอประสบการณ์ความล้มเหลวในครั้งนี้มันอาจจะไม่มีทางทำให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคตได้เลยถ้าไม่เชื่อลองมองย้อนในอดีตของท่านสิครับมันมีปัญหาหลายอย่างมากที่เคยเกิดขึ้นและท่านก็ผ่านมาได้มิฉะนั้นท่านไม่มานั่งฟังคลิปนี้อยู่ตรงนี้แน่ๆและผมเชื่อว่าพอเรามองย้อนกลับไปในอดีตที่มันผ่านมาเป็นประสบการณ์ผิดพลาดเราจะรู้สึกโดยอัตโนมัติว่าประสบการณ์เหล่านั้นคือบทเรียนที่ดีจริงหรือไม่จริงครับดังนั้นครับเหมือนข้อที่แล้วเลยชีวิตของท่านจะได้บทเรียนและชีวิตของท่านไม่เคยมีข้อผิดพลาดมีแค่บทเรียนและถ้าท่านเรียนรู้มันแล้วการกระทำของท่านเปลี่ยนบทเรียนนั้นจะกลายเป็นประสบการณ์ที่ดีเสมอครับจบครับเพราะสุดท้ายแล้วคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเหตุการณ์ความล้มเหลวนั้นจะเป็นปมฝังใจไปทั้งชีวิตแต่คนสำเร็จจะไม่ได้คิดแบบนั้นครับต่อไปครับข้อที่3เราทุกคนจะต้องเลือกว่าจะอยู่ในห้วงความฝันไปตลอดชีวิตหรือตื่นขึ้นมาแล้วตระหนักว่าความล้มเหลวคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความสำเร็จคุณผู้ฟังครับเรามาดูมุมมองแบบนี้กันบางคนจะอยู่ในห้วงความฝันหลีกเลี่ยงความล้มเหลวแสวงหาความมั่นคงที่เขาเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ไม่ยอมเสี่ยงอะไรในขณะที่คนอีกฝากหนึ่งเขามั่นใจว่าความล้มเหลวคือประสบการณ์และมันเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความสำเร็จท่านกำลังอยู่ฝั่งไหนครับผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังและเรื่องราวนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน Truett Cathy ครับเป็นผู้ก่อตั้งเครือร้านอาหารแห่งหนึ่งชื่อว่า Chick-fil-A นะครับหากท่านอยู่ฝั่งตะวันตกน่าจะคุ้นชื่อเครือร้านอาหารนี้อุปสรรคครั้งแรกของชายคนนี้ครับเกิดขึ้นหลังจากเปิดร้านอาหารได้3 ปีเบนและน้องชายของเขาอีกคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุเครื่องบินส่วนตัวลำเล็กตกระหว่างไปเมืองซัตตานูการัฐเทนเนสซีซึ่งในตอนนั้นครับTruett Cathyเป็นหุ้นส่วนกับน้องชายตัวเองเปิดร้านได้3 ปีหุ้นส่วนเสียชีวิตครับและคนที่เสียชีวิตก็เป็นน้องชายด้วยนอกจากจะเสียหุ้นส่วนไปแล้วยังเสียน้องชายคนสำคัญไปTruettถึงกับใจสลายครับหลังจากที่เขาทำใจได้แล้วเขาก็เดินหน้าต่อเพียงลำพัง1 ปีต่อมาเขาซื้อหุ้นส่วนในส่วนของภรรยาม่ายของน้องชายเขาแล้วปีถัดมาเขาก็เปิดร้านสาขาที่2ตอนนั้นทุกอย่างกำลังไปได้สวยครับจนกระทั่งคืนหนึ่งTruett Cathyตื่นขึ้นมาหลังจากได้ยินเสียงโทรศัพท์มีคนโทรมาบอกว่าร้านอาหารแห่งที่2ไฟไหม้ครับใช่ครับร้านอาหารของTruett Cathyไฟไหม้ในตอนนั้นพอเขาไปที่ร้านครับเขาก็เห็นเลยว่าร้านอาหารของเขาได้มอดไหม้ไปในกองเพลิงเรียบร้อยแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนับว่าเลวร้ายมากและสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับเขาไม่ได้ทำประกันภัยอัคคีภัยไว้ครับในตอนนั้นเองภายในแค่ไม่กี่สัปดาห์Truettก็เผชิญกับอีกหนึ่งอุปสรรคที่ทำให้เขาสุดลงเขาพบติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่ที่เขาจะต้องผ่าออกจังหวะเวลาแย่สุดๆแทนที่จะได้สร้างร้านใหม่เขากลับต้องเข้ารับการผ่าตัดจากผ่าตัด1 ครั้งก็กลายเป็น2Truett Cathyทุกข์ใจอย่างยิ่งทำอะไรไม่ได้อยู่หลายเดือนสำหรับนักธุรกิจผู้เปลี่ยนไปด้วยพลังอย่างเขาช่วงเวลานั้นยาวนานเหมือนฝันร้ายชั่วนิรันดร์สรุปสั้นๆนะครับTruett Cathyมีความฝันต้องการเปิดร้านอาหารก็เลยร่วมหุ้นกับน้องชายของเขาพอเปิดร้านไปได้3 ปีธุรกิจเหมือนกำลังจะไปได้สวยน้องชายของเขากลับเสียชีวิต
ด้วยความที่เคที่เสียใจมากแต่ทำอะไรไม่ได้ก็เลยเดินหน้าต่อไปเปิดร้านสาขาที่2เปิดได้ไม่กี่เดือนร้านที่2ไฟไหม้ไม่เท่าไหร่ประกันอะไรก็ไม่มีเลยในตอนนั้นพอจะเอาเวลามาฟื้นฟูร้านก็พบว่าตัวเองเป็นติ่งเนื้อในลำไส้อีกคุณผู้ฟังครับถ้าเป็นท่านจะทำอย่างไรครับเรามาดูกันว่าผู้ประกอบการท่านนี้ทำอย่างไรผู้ประกอบการท่านนี้ครับกระตือรือร้นที่จะทำอะไรบางอย่างสำหรับ Truett Katie เขาพูดไอเดียหนึ่งที่มีมูลค่านับล้านดอลลาร์ในช่วงเวลาที่เขากำลังนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง Truett ชอบกินไก่มาตลอดและมันเป็นเมนูสำคัญประจำร้าน Dwarf House ในช่วงนั้นครับแล้วด้วยไอเดียนี้เองกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ Chick-fil-A เป็นหนึ่งในเครือร้านอาหารเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพราะเขาไม่ได้ยอมแพ้ครับขนาดเขานอนติดเตียงอยู่เขายังเอาแรงที่เขามีมาคิดทำให้ผมนึกถึงปรัชญาหนึ่งครับหากวิ่งไม่ได้ก็เดินหากเดินไม่ได้ก็คลานหากคลานไม่ได้ก็นอนคิดและถ้าหากคิดไม่ได้ก็ให้คนอื่นมาคิดให้มันจะมีโอกาสให้เราแสวงหาเสมอครับถ้าเรายืนหยัดและไม่ยอมแพ้นั่นเองและแน่นอนครับทุกวันนี้ Truett Katie ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้คิดค้นแซนด์วิชไก่ในธุรกิจร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด Chick-fil-A ในตอนนี้มีสาขามากกว่า900แห่งทั่วประเทศและกลายเป็นหนึ่งในธุรกิจร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดทว่ามันคงไม่มีความสำเร็จนี้เกิดขึ้นครับหาก Truett Katie ไม่ได้พบกับอุปสรรคและรักษามุมมองที่ดีของตนเองเอาไว้เขาตระหนักว่าประสบการณ์เชิงลบแค่ไม่กี่ครั้งไม่ได้ทำให้คนล้มเหลวผมจึงจะนำประโยคหนึ่งของคุณโทมัส อัลวา เอดิสันมาให้ครับความล้มเหลวหลายๆครั้งในชีวิตจะเกิดขึ้นเมื่อคนเราไม่ได้ตระหนักว่าพวกเขาเข้าใกล้ความสำเร็จมากขนาดไหนในตอนที่พวกเขากำลังจะยอมแพ้นี่คือเรื่องราวแรกครับจบข้อที่2ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังได้แรงบันดาลใจบางอย่างกลับไปข้อที่3เราจะมาสร้าง failing forward mindset กันครับข้อที่1คนเราคิดแบบไหนก็ย่อมเป็นแบบนั้นประโยคคลาสสิกครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดไม่ว่าเราจะมีมุมมองต่อความล้มเหลวอย่างไรมุมมองนั้นแหละครับคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับชีวิตของเราทีนี้คำถามก็คือเรากำลังเป็นคนล้มหงายหลังหรือล้มแล้วลุกไปข้างหน้าคนสำเร็จไม่เคยคิดว่าตัวเองล้มเหลวเพราะมันมีแค่บทเรียนแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ mindset ที่2ความผิดพลาดจะกลายเป็นแค่เรื่องชั่วคราวเสมอหากเราลุกแล้วขึ้นมาเรียนรู้ยังจำเรื่องราวความล้มเหลวที่ผมให้ทุกท่านเขียนไว้ในกระดาษของตัวเองได้ไหมครับท่านรับมือกับมันอย่างไรหรือท่านคิดว่าวิธีการรับมือกับความล้มเหลวแบบไหนที่จะทำให้ท่านล้มแล้วลุกไปข้างหน้าค่อยๆคิดนะครับข้อที่3 proactive mindset หรือความคิดของผู้รับผิดชอบคือกรอบความคิดของคนสำเร็จลองทบทวนตัวเองดูครับเวลาที่เราเจออุปสรรคความผิดพลาดหรือเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจการตอบสนองแรกที่เราทำคือการชี้นิ้วโทษคนอื่นหรือชี้นิ้วกลับมาตั้งคำถามหาวิธีแก้ไขกับตัวเองค่อยๆทบทวนนะครับสุดท้ายแล้วคนสำเร็จคือผู้อะไรครับรับผิดชอบถูกต้องไหมครับและผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านอยู่ในฝั่งของคนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาเฟสที่2กัน whatever happens failing is yours ต่อจากนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นความล้มเหลวจะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจของท่านเองดังนั้นคนที่ต้องรับผิดชอบความล้มเหลวคือใครครับคุณผู้ฟังตัวเราเองหลังจากนี้เราจะมาสร้าง proactive mindset ให้กลายเป็นโปรแกรม default ใหม่ในจิตใต้สำนึกของเรากันข้อที่1ผมมีเรื่องราวหนึ่งของคุณฮอนครับเรื่องราวนี้เข้มข้นพอๆกับเรื่องของคุณ Truett Katie เลย
เรามาดูกันว่าทำไมผมถึงชอบเรื่องราวนี้และมันจะสร้างแรงบันดาลใจอะไรได้บ้างกับท่านต่อไปนี้คือเรื่องราวของเกรกฮอนครับเจ้าของร้านชำที่ชื่อ Payless Food Center ในเมืองซินเทียนาฮอนได้เล่าเรื่องเหลือเชื่อเรื่องหนึ่งให้คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ฟังในวันที่1มีนาคมปีคศ1997ครับฮอนอยู่ในบอสเซียร์ซิตี้รัฐลุยเซียนาเขาเดินทางจากบ้านในเคนตักกี้เพื่อเข้าร่วมงานสัมมนาความเป็นผู้นำของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ครับผู้เขียนของเรานี่เองหลังจบงานครับเขาก็เดินทางกลับบ้านโดยขึ้นเครื่องบินมุ่งหน้าสู่เซนต์หลุยส์ซึ่งเป็นจุดแวะแรกก่อนถึงที่หมายเขาตื่นเต้นเมื่อคิดว่าจะนำความเป็นผู้นำไปใช้กับธุรกิจของเขาและทุกท่านครับหลังจากที่คุณเกรกฮอนได้นั่งเครื่องบินมาลงเซนต์หลุยส์ต่อเครื่องไปเล็กชิงตันเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าเที่ยวบินเกิดความล่าช้าเพราะสภาพอากาศอันย่ำแย่ในเคนตักกี้ความล่าช้านี้ทำให้เกรกฮอนต้องยกเลิกเที่ยวบินครับฮอนติดอยู่ที่สนามบินเซนต์หลุยส์ข้ามคืนแต่แน่นอนครับด้วย mindset ของคนสำเร็จก็แค่ตกเครื่องเองไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายอะไรเขาเดินทางจนช่ำชองและก็เรียนรู้ที่จะรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้เป็นอย่างดีจนช่วงเวลาต่อมาเขาก็ได้นั่งเครื่องกลับไปที่เล็กซิงตันครับที่ธุรกิจของเขาตั้งอยู่แต่ทุกท่านครับพอเครื่องบินลงจอดที่เล็กซิงตันครับเขาก็นั่งรถต่อไปที่เมืองซินเทียนาแล้วทีนี้ครับคุณเกรกฮอนก็เพิ่งมารู้ว่าช่วงเวลาก่อนหน้าเกิดพายุโหมกระหน่ำจนทำให้พื้นที่บริเวณนั้นน้ำท่วมครับและพื้นที่นั้นก็คือที่ธุรกิจของเขาตั้งอยู่นั่นเองคุณผู้ฟังครับต่อให้จะเป็นคนมี mindset สำเร็จขนาดไหนแต่ถ้าเจอสถานการณ์นี้ย่อมมีความรู้สึกถูกสั่นคลอนพอสมควรและในที่สุดครับเกรกฮอนก็รีบให้แท็กซี่รีบบึงรถมาที่ร้านของเขาและในที่สุดครับสิ่งที่เขาเห็นเป็นดังนี้เขาเห็นน้ำท่วมไปทั้งบริเวณร้านของเขาเขายืนห่างจากร้านประมาณ200เมตรและเห็นเพียงหลังคากับป้ายชื่อร้านที่เขียนว่า Payless Food Center ส่วนที่เหลือล่ะครับจมอยู่ใต้น้ำหมดแล้วครับเขาเสียขวัญและมุ่งหน้ากลับบ้านทว่าครับเขาก็เข้าบ้านไม่ได้เหมือนกันเพราะตัวบ้านอยู่ในน้ำครับทีนี้เกรกฮอนครับก็เลยรวบรวมสติเพื่อที่จะมาหาวิธีจัดการใหม่ฮอนต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านน้องสาวของเขา2 วันเพื่อรอให้น้ำลดและคิดว่าจะทำอย่างไรต่อคุณผู้ฟังครับสมมติคุณผู้ฟังเปิดร้านมีบ้านแล้วมีประกันไว้แน่นอนครับพอน้ำท่วมเราก็จะต้องโทรหาประกันแต่สำหรับคุณเกรกฮอนในตอนนั้นครับเขามีประกันทุกแบบครับยกเว้นอยู่แบบเดียวประกันอุทกภัยครับประกันน้ำท่วมนั่นเองคุณเกรกฮอนไม่มีประกันน้ำท่วมครับทีนี้แหละครับหนังชีวิตเรื่องใหม่เริ่มเกิดขึ้นและเรามาดูกันว่าเขารับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรเวลาล่วงเลยไป5 วันกว่าฮอนจะเข้าไปในร้านของตัวเองได้พอเปิดประตูครับเขาก็พบกับสิ่งที่เรียกว่าหายนะโดยสมบูรณ์เขายืนอยู่ท่ามกลางกองสินค้ามูลค่า$500,000ที่มีน้ำขังและเน่าเสียไม่สามารถเอากลับมาใช้งานได้เลยในลิ้นชักของเครื่องคิดเงินเต็มไปด้วยน้ำสกปรกส่วนตู้แช่ขนาดใหญ่ความจุเกือบ230กิโลกรัมสำหรับแช่ถุงน้ำแข็งก็พังทลายอย่างสมบูรณ์แบบสภาพร้านของเขาเละเทะถึงขั้นที่ว่าถ้าคุณผู้ฟังไปเปิดร้านดูปุ๊บท่านจะอยากปิดประตูแล้วก็เดินกลับบ้านเลยมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับแต่สิ่งที่เขาคิดในตอนนั้นนะครับแน่นอนครับเขาเจ็บปวดไม่มีใครไม่เจ็บปวดกับสถานการณ์แบบนี้แต่สิ่งที่เขาบอกกับตัวเองก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือในจิตใจของผมรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรต่างหากเขาคุยกับตัวเองแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจผมประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าปัญหามันหนักขนาดไหนแต่อยู่ที่ว่าผมจะรับมือกับมันอย่างไรหากล้มผมจะต้องลุกขึ้นมาเสมอไม่ว่าจะลุกขึ้นยากขนาดไหนก็ตามผมจะต้องเอาชนะเหตุการณ์นี้ไปให้ได้และทุกท่านครับด้วยชุดความคิดนี้ครับทำให้เขาสร้างสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมาฮอนประเมินว่าโครงสร้างอาคารยังแข็งแรงอยู่แต่สิ่งของภายในร้านกลายเป็นขยะทุกอย่างในนั้นจะต้องถูกขนออกด้วยแรงคนและจะต้องใช้รถบรรทุกถึง22 เที่ยว
ในการขนสินค้าที่ใช้การไม่ได้ไปทิ้งครับเครื่องคิดเงินกับกระเบื้องปูพื้นถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเขากับผู้ร่วมงานทำงานกันหามรุ่งหามค่ำทั้งหมดนี้ต้องใช้เงินกู้กลับขึ้นมาถึง$1 ล้านครับแต่สุดท้ายครับภายใน21 วันเขากลับมาเปิดร้าน Paylet Food Center ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วกลายเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้วยครับความล้มเหลวของเกรกฮอนไม่ธรรมดาถูกต้องไหมครับแต่เราดูวิธีการรับมือของเขาสิครับบางคนอาจจะล้มเลิกบางคนอาจจะยอมแพ้ไปเลยบางคนอาจจะเครียดจนไม่ลงมาทำอะไรสักอย่างแต่นี่จะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่มี proactive mindset ครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับท่านได้ยังมีคนอีกหลายคนที่ความล้มเหลวเขาหนักกว่าที่เราคิดอีกครับข้อที่2ต่อไปนี้จะเป็นเวิร์กช็อปครับเรามาทำกิจกรรมกันผมขอให้คุณผู้ฟังเตรียมกระดาษกับปากกาให้ผมทีนะครับเพราะเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงและโปรแกรมกรอบความคิดใหม่ให้กับท่านได้ผมขออนุญาตเตรียมเวลาให้คุณผู้ฟัง30 วินะครับไปหยิบกระดาษกับปากกามาสร้างโปรแกรมใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกของเรากันเอาละครับอีก10 วิครับโอเคครับทีนี้เรามาเริ่มทำเวิร์กช็อปไปด้วยกันผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังครับเลือกปัญหาที่หนักใจที่สุดมา1 เรื่องแล้วก็รู้สึกว่ามันกวนใจมากเลยเขียนมันออกมาเลยครับเขียนออกมาให้ชัดเจนที่สุดว่าเรื่องนั้นคืออะไรใครเป็นคนที่ทำให้ท่านไม่พอใจและเหตุผลอะไรที่ท่านไม่พอใจกับเรื่องนั้นไล่เรียงออกมาให้เยอะที่สุดเลยครับและผมเชื่อว่าหลังจากจบเวิร์กช็อปนี้ท่านจะเปลี่ยนมุมมองกับความล้มเหลวนั้นใหม่หมดเลยคนที่ได้ที่สุดคือตัวท่านเองครับยิ่งท่านทำท่านจะได้กับตัวเองและสำหรับท่านที่ยังไม่สามารถเขียนได้ในตอนนี้ขออนุญาตให้โฟกัสแบบ100%นะครับท่านจะต้องเล่นกับความคิดของตัวเองอยู่ระดับหนึ่งเลยที่นี่ครับสมมติว่าคุณผู้ฟังร่างปัญหาที่หนักใจตัวเองมาเสร็จแล้วถ้ายังไม่เสร็จกด stop ก่อนได้นะครับผมจะมีชุดคำถามและผมอยากให้ทุกท่านจับความรู้สึกที่มันแวบขึ้นมาในช่วงแรกให้ดีครับความรู้สึกที่เกิดจากจิตใต้สำนึกมันจะเกิดขึ้นทันทีและท่านควรเชื่อเซนส์นั้นให้มากที่สุดคำถามที่1ปัญหานี้หรือเหตุการณ์นี้มีอะไรที่ท่านเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้บ้างครับอะไรที่มันพอจะเดาได้ว่าเราเป็นต้นเหตุของปัญหานี้เลยเพราะเราเลยเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้นสมมุติว่าท่านไม่พอใจในสภาพการเงินของตัวเองต้นเหตุคืออะไรเราไม่ได้เติมความรู้ด้านการเงินเราไม่ได้ทำงานหนักมากพอหรือถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพเราพอจะรับเป็นต้นเหตุอย่างไรได้บ้างเราไม่ดูแลอาหารการกินเรานอนก็ไม่พอทำงานหามรุ่งหามค่ำออกกำลังกายก็ไม่ออกอันนี้เราเป็นต้นเหตุปัญหาที่เกิดขึ้นครับมีอะไรที่คุณผู้ฟังเป็นต้นเหตุบ้างเขียนเรียงออกมาให้มากที่สุดเลยครับอย่างน้อย3 ข้อทีนี้ชุดคำถามที่2นะครับแล้วมีโอกาสอะไรที่จะทำให้ท่านได้รับผิดชอบต่อเรื่องนี้ได้บ้างปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับปัญหานี้มันคือโอกาสดีเลยที่เราจะได้ลงมือทำเรื่องนี้ยกตัวอย่างครับเรื่องการเงินเหมือนเดิมหากเรื่องการเงินเป็นปัญหาที่หนักใจท่านมากและรู้ว่าเป็นเพราะเราไม่เรียนรู้ด้านการเงินเราไม่ทำงานหนักมากพอแสดงว่าปัญหานี้อาจกำลังจะบอกให้เราสร้างการเปลี่ยนแปลงใหม่แสดงว่านี่คือโอกาสในการที่เราจะลงมือทำสิ่งใหม่นี่นะโอเคได้โอกาสแล้วเขียนครับชุดคำถามที่2ชุดคำถามที่3ครับท่านจะต้องรู้อะไรบ้างเพื่อที่จะ
รับมือกับเหตุการณ์นี้ยกตัวอย่างครับสมมติท่านมีปัญหาเรื่องการเงินจะต้องรู้เรื่องการเงินจะต้องรู้เรื่องการบริหารเงินรู้เรื่องจิตวิทยาการควบคุมความอยากของตัวเองโอเคเราจะต้องรู้เรื่องนี้เขียนครับอยากมีความสามารถในด้านการทำงานและรู้สึกว่าในที่ทำงานเรามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์มากเลยเราก็จะต้องรู้เรื่องอะไรครับต้องเรียนรู้ความเป็นผู้นำต้องเรียนรู้วิธีชนะมิตรและจูงใจคนต้องเรียนรู้การสื่อสารแบบยืดหยุ่นต้องเรียนรู้จิตวิทยาการโน้มน้าวใจคนโอ้โหมีโอกาสมากไปหมดเลยนี่แค่คำถามที่3นะครับลิสต์ออกมาให้มากที่สุดครับคำถามที่4อะไรที่ท่านสามารถทำได้ทันทีเลยเพื่อทำให้เหตุการณ์นี้เปลี่ยนไปยกตัวอย่างครับสมมุติมีปัญหาด้านสุขภาพสิ่งที่เราลงมือทำได้ตอนนี้เลยก็คือไปจัดตู้เย็นใหม่ให้ตู้เย็นมีอาหารที่ดีเราจะได้เริ่มต้นดูแลสุขภาพง่ายๆซื้อชุดออกกำลังกายตั้งนาฬิกาปลุกจะได้ออกกำลังกายตอนเช้าได้เตรียมชุดวิ่งเตรียมรองเท้าวิ่งอันนี้เราทำได้ทันทีเลยหรือถ้าช่วงเวลานี้เหมาะสมท่านฟังพอดแคสต์ไปด้วยวิ่งไปด้วยจะทำอย่างนั้นก็ได้ครับอะไรที่คุณผู้ฟังสามารถทำได้ทันทีเลยค่อยๆไล่เรียงออกมานะครับหรือบางทีครับหากท่านต้องการความรู้เรื่องการประสบความสำเร็จสิ่งที่ท่านทำอยู่ในตอนนี้ก็คือสิ่งที่ท่านควรจะทำทันทีนะครับเรียนรู้ที่จะล้มไปข้างหน้ามีแอบขายด้วยคำถามข้อสุดท้ายครับหากท่านต้องการแก้ปัญหานี้ท่านจะเริ่มทำเมื่อไหร่ตอนไหนเวลาไหนครับสมมติสิ่งที่คุณผู้ฟังจะแก้ไขอาจจะยังไม่สามารถทำได้ทันทีแล้วคุณผู้ฟังคิดว่าคุณจะทำเมื่อไหร่ครับวันไหนเวลาไหนเขียนวันและเวลากำกับไว้ด้วยครับเพราะการที่เราเขียนวันและเวลากำกับไว้ในสิ่งที่เราจะทำมันคือการเข้าไปชี้แนะจิตใต้สำนึกให้จดจำสิ่งที่เราจะทำและเชื่อเถอะครับจิตใต้สำนึกคือสิ่งที่สามารถผลักดันเราไปได้ไกลกว่าที่เราคิดผมกำลังให้คุณผู้ฟังเล่นกับจิตใต้สำนึกของตัวเองอยู่ครับจบเวิร์กช็อปครับคุณผู้ฟังลองดูสิ่งที่ตัวเองเพิ่งเขียนลงไปหรือสิ่งที่ท่านเพิ่งคิดไปสิครับท่านเห็นแล้วว่าปัญหานี้หนักใจมากท่านเห็นแล้วว่าท่านเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้อย่างไรได้บ้างท่านเห็นแล้วว่าจะรับผิดชอบกับต้นเหตุนี้หรือปัญหานี้ได้อย่างไรและท่านก็เห็นด้วยซ้ำว่าปัญหานี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้เราได้รับผิดชอบได้พัฒนาตัวเองและคุณก็เห็นแล้วว่าคุณจะต้องรู้อะไรเพื่อเผชิญกับเหตุการณ์นี้คุณเห็นแล้วว่าคุณจะต้องทำอะไรทั้งตอนนี้หรือในอนาคตเพื่อที่จะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ทีนี้เหลืออะไรครับเหลือแค่ take action แค่นั้นเองครับมหัศจรรย์ไหมครับเพียงแค่ผมให้คุณผู้ฟังได้มาโฟกัสกับจิตใต้สำนึกของตัวเองความเป็นไปได้ใหม่ก็เกิดแล้วเพราะสังเกตดูดีๆครับเมื่อกี้นอกจากการตั้งคำถามกับการยกตัวอย่างผมแทบไม่ได้บอกคำตอบอะไรเลยท่านเป็นคนใช้ศักยภาพของตัวเองครับสุดท้ายครับเมื่อเราดำเนินด้วยทัศนคติของการไม่ยอมแพ้เราจะไม่หมกมุ่นกับความล้มเหลวอันเล็กๆน้อยๆเพราะเรารู้เหตุผลในการยกระดับชีวิตตัวเองและผลลัพธ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปครับเฟสที่3ผมขอให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆนะครับคลายสเตจจากช่วงก่อนหน้านี้ก่อนเพราะเนื้อหาจะลึกพอสมควรหายใจเข้าลึกๆเลยครับจับจุดร่างกายในตอนนี้ตั้งแต่เท้าของท่านขาของท่านท้องของท่านมาจนถึงลำคอและจมูกของท่านกำลังรับรู้ลมหายใจเป็นอุณหภูมิร้อนหรือเย็นอยู่ครับในตอนนี้และค่อยๆคลายสเตจตัวเองครับเพื่อที่จะเปิดรับเฟสที่3เฟสที่3ครับ make failure be your trainer เปลี่ยนความล้มเหลวเป็นครูคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ครับได้กล่าวเอาไว้ว่าการจะบรรลุความสำเร็จได้ท่านจะต้องอ้าแขนรับความล้มเหลวให้เป็นมิฉะนั้นท่านจะไม่มีความก้าวหน้าเลยหรือท่านจะไม่มีทางก้าวหน้าได้เลย
คุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับผมจะมีรูปหนึ่งให้ทุกท่านดูครับแล้วรูปนี้จะเป็นรูปที่บอกถึงความเป็นไปของชีวิตได้ดีที่สุดนี่คือรูปกราฟของคุณเรย์ดาลิโอครับมันจะเป็นกราฟที่พุ่งขึ้นแล้วก็วนม้วนลงมาแล้วก็วนขึ้นไปใหม่แล้วก็วนม้วนลงมาแต่จุดที่มันวนมันจะสูงขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆนี่คือปรัชญาชีวิตครับทุกๆครั้งเวลาเราสร้างความเป็นไปได้ใหม่ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คุ้นชินเราก็จะค่อยๆเติบโตพอถึงจุดหนึ่งเราจะคิดว่าเราเก่งแล้วและสักพักหนึ่งมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราต้องกลับมาเรียนรู้ใหม่หรือเป็นเหตุการณ์ความล้มเหลวที่ทำให้เรารู้สึกกราฟชีวิตตกและมันตกจริงๆครับพอกราฟชีวิตตกปุ๊บคุณผู้ฟังก็จะต้องเดินถอยหลังมาทบทวนตัวเองพอทบทวนตัวเองเสร็จก็ต้องมาคิดว่าเราจะต้องทำอย่างไรต่อดีเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงใหม่พอคุณผู้ฟังรู้แล้วว่าต้องทำอะไรท่านก็เริ่มลงมือทำพอลงมือทำไปเรื่อยๆท่านก็เริ่มก้าวหน้าพอท่านก้าวหน้ากราฟชีวิตก็พุ่งขึ้นพอพุ่งขึ้นไปถึงจุดหนึ่งครับท่านก็จะเจอเหตุการณ์อุปสรรคใหม่ที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าชีวิตกราฟชีวิตมันลงท่านก็จะเรียนรู้ลงมือทำแล้วก็พุ่งขึ้นไปใหม่มันจะเป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับและมันมีอีกปรัชญาข้อหนึ่งความล้มเหลวที่เกิดขึ้นมันเปรียบเสมือนช่วงเวลาที่กราฟกำลังม้วนลงถูกต้องไหมครับแต่ช่วงเวลาที่กราฟม้วนลงนั้นหากเทียบกับช่วงเวลาความล้มเหลวในอดีตกราฟในปัจจุบันมันคือจุดที่อยู่สูงกว่าเดิมครับนั่นหมายความว่าความล้มเหลวในตอนนี้มันคือช่วงเวลาที่ท่านเก่งในการรับมือกับมันมากกว่าความล้มเหลวในครั้งที่แล้วเสียอีกเราทุกคนเติบโตตลอดเวลาครับนี่คือปรัชญาชีวิตครับทุกท่านต้องขอบคุณแผนภาพของคุณเรย์ดาลิโอนะครับอธิบายได้ดีมากดังนั้นอย่ากลัวความยากลำบากครับเพราะข้อที่1ความยากลำบากทำให้คนเกิดความยืดหยุ่นข้อที่2ความยากลำบากทำให้คนเติบโตจริงครับคนที่ไม่เคยเจอความยากลำบากจะขาดความสามารถในการเป็นผู้นำและสร้างอิทธิพลข้อที่3ความยากลำบากจะขยายเพดานความสำเร็จของท่านหากท่านเรียนรู้กับมันและข้อที่4ความยากลำบากใดที่ฆ่าท่านไม่ตายสุดท้ายมันจะทำให้ท่านเติบโตเอาล่ะครับผมจะให้คุณผู้ฟังทำอีกเวิร์กช็อปหนึ่งถ้าไม่เปลี่ยนโปรแกรมความรู้สึกที่มีต่อความล้มเหลวนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับท่านจะเปลี่ยนโปรแกรมใหม่เมื่อกี้คุณผู้ฟังทำสิ่งที่เรียกว่า proactive workshop ทีนี้ครับเอาปัญหาเดิมที่ท่านทำในข้อก่อนนั้นเลยครับแต่ผมจะให้ทุกท่านทำ reframe workshop ผมให้คุณผู้ฟังนึกถึงปัญหาก่อนหน้าครับที่ท่านเพิ่งทำไปแล้วจงตอบคำถามต่อไปนี้ครับจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้แต่ถ้าท่านเขียนท่านจะเข้าใจท่านจะเห็นสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของตัวเองข้อที่1ปัญหาหรือเหตุการณ์นั้นมีข้อดีอะไรบ้างที่ท่านนึกได้หรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่มีข้อดีเลยสมมติว่าคุณนึกออกมันพอจะมีข้อดีอะไรบ้างครับสำหรับปัญหาหรือเหตุการณ์นั้นที่ทำให้ท่านหนักใจนึกได้แล้วถูกต้องไหมครับจดเลยครับหรือจะพูดออกมาก็ได้คำถามข้อที่2แล้วทุกท่านครับเหตุการณ์นี้หรือบทเรียนนี้ท่านคิดว่ามันกำลังจะสอนอะไรอยู่มันกำลังจะสอนอะไรคุณผู้ฟังครับสำหรับปัญหานี้ที่กำลังเกิดขึ้นคำถามที่3ท่านคิดว่าบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้คืออะไรค่อยๆตอบมานะครับและข้อสุดท้ายท่านทำอะไรได้บ้างเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมกับเหตุการณ์นี้จบครับเพียงแค่4คำถามนี้หากท่านเอามาถามตัวเองทุกครั้งเวลาเจอปัญหานะครับมันจะเป็นการรีเฟรมหรือเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความล้มเหลวมันจะไม่ใช่ความล้มเหลวเลยมันจะเป็นข้อดีหรือโอกาสด้วยซ้
เหตุการณ์นี้มีข้อดีอะไรบ้างบทเรียนที่ซ่อนอยู่คืออะไรแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อสร้างความเป็นไปได้ใหม่คำถามที่ดีนำมาซึ่งคำตอบที่สร้างสรรค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามที่ยอดเยี่ยมที่มาจากจิตใต้สำนึกของท่านมันจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ที่ท่านเองก็อาจจะคาดไม่ถึงก็ได้จบครับเวิร์กช็อปสุดท้ายต่อไปผมจะมาพูดถึงเฟสสุดท้ายครับเราพูดถึงความล้มเหลวกันมาเยอะแล้วเรามาพูดถึงความสำเร็จกันบ้างแต่ก่อนที่เราจะพูดถึงความสำเร็จเราก็จะมาพูดถึง10 กฎของคนที่จะล้มเหลวแน่ๆครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะไม่ทำอะไรนี่คือกฎทั้ง10หากเรามี1ใน10ข้อนี้เราอาจจะพาตัวเองไปเจอความล้มเหลวโดยไม่รู้ตัวและมันไม่ใช่การล้มไปข้างหน้าด้วยครับมันคือการล้มไปข้างหลังข้อที่1ขาดปฏิสัมพันธ์หรือขาดมนุษยสัมพันธ์ที่ดีความเป็นผู้นำสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของคนปัญหาในการทำงานไม่ได้เกิดจากงานแต่เกิดจากคนจริงหรือไม่จริงครับการขาดปฏิสัมพันธ์ที่ดีจะนำมาซึ่งปัญหาต่างๆนานาคนที่ไม่สามารถสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจหรือไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้จะล้มเหลวไปข้างหลังได้ง่ายมากครับเพราะอะไรเพราะอีโก้จะบดบังเขานั่นเองคนที่มีอีโก้จะขาดปฏิสัมพันธ์ที่ดีครับถ้ามีเพื่อนก็จะมีเพื่อนที่ไม่ค่อยจริงใจถ้าเชื่อใจใครก็มักจะโดนหักหลังเพราะอีโก้ครับและบางทีเราอาจจะเป็นต้นเหตุของเรื่องนั้นข้อที่2การมีทัศนคติเชิงลบมองโลกในแง่ร้ายพร่ำบ่นชี้นิ้วโทษคนอื่นโทษเศรษฐกิจโทษประเทศตัวเองนั่นเองกฎข้อนี้จะทำให้เราล้มหงายหลังข้อที่3อยู่ผิดที่ผิดทางครับอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีอยากสำเร็จแต่พาตัวเองไปอยู่กับคนที่มีความคิดแบบถอยหลังไม่ได้ก้าวหน้าใช้ชีวิตไปวันๆโอกาสที่เราจะก้าวหน้ามันก็ยากนี่แหละครับคือการอยู่ผิดที่ผิดทางกฎข้อที่4ขาดสมาธิหรือการจดจ่อไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ตัวว่าตอนนี้ตัวเองกำลังอยู่ในพื้นที่ความสำเร็จหรือความล้มเหลวนั่นเองนี่ก็คือการขาดสมาธิข้อที่5ขาดความมุ่งมั่นหรือ ambition นั่นเองความมุ่งมั่นคือความสามารถในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยความตั้งใจจดจ่อและไม่ล้มเลิกจนกว่าสิ่งนั้นจะสำเร็จข้อที่6ไม่เต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งจำเป็นครับถึงแม้บางครั้งเราจะไม่ชอบก็ตามข้อที่7ข้อนี้ผมชอบอยากได้ทางลัดคนที่มีโอกาสสูงที่จะล้มไปข้างหลังก็คือคนที่อยากสำเร็จเร็วๆอยากได้ทางลัดโดยลืมไปว่าความสำเร็จทุกอย่างมันจะต้องใช้แรงกายแรงใจสร้างขึ้นมาวันแล้ววันเล่าแต่ถ้าใครที่อยากสำเร็จทางลัดบางคนอาจจะสำเร็จก็จริงครับแต่ก็จะล้มได้ไวด้วยเช่นกันแล้วการล้มนั้นอาจจะทำให้เขาลุกไม่ขึ้นอีกเลยข้อที่8พึ่งพาแต่พรสวรรค์ข้อนี้ถ้าพูดถึง Fixed Mindset กับ Growth Mindset ทุกท่านจะเข้าใจเลยคนที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็กๆเขาจะเจอกับดักหนึ่งได้ง่ายครับเขาจะหลีกเลี่ยงการพยายามเพราะเขาจะเผลอมองว่าหากเรามีพรสวรรค์เราก็ไม่ต้องพยายามเยอะดังนั้นการพยายามก็เท่ากับไม่เก่งแต่ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังช่วงเวลาที่ตัวผมยังอยู่ในหลักสูตรรบพิเศษนะครับผมได้ปรัชญาข้อหนึ่งมาซึ่งมันลึกซึ้งมากมันเรียบง่ายแต่มันลึกซึ้งมากไม่ว่าเราจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ฉลาดเชี่ยวชาญหรือเก่งขนาดไหนก็ตามแต่จนกระทั่งเราต้องเจอช่วงเวลาที่เหนื่อยที่สุดง่วงที่สุดและหิวที่สุดเท่านั้นแหละพรสวรรค์จะไม่ช่วยอะไรเราเลยสิ่งที่เหลืออยู่อย่างเดียวจะมีเพียงแค่ความภาคเพียรและความทรหดดังนั้นครับทุกท่านพรสวรรค์ครับเมื่อท่านเจอช่วงเวลาที่เหนื่อยที่สุดหนักใจที่สุดเจ็บปวดที่สุดพรสวรรค์จะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับท่านเลยในช่วงเวลานั้นครับและช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุดมันมักจะมาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวพรสวรรค์อย่างเดียวจึงไม่พอครับถ้ามีเป็นเรื่องที่ดีครับและถ้าไม่มีไม่เป็นอะไรครับเพราะความเพียรกับความทรหด
คือของฟรีที่เราทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้กฎข้อที่9ตัดสินใจด้วยอารมณ์โดยไม่มีข้อมูลตัดสินใจด้วยความมุทะลุไม่คิดหน้าคิดหลังนั่นเองและข้อสุดท้ายครับชัดเจนครับไม่มีเป้าหมายในชีวิตทุกตำราความสำเร็จเน้นย้ำถึงสิ่งนี้ครับจงมีเป้าหมายเรือสำเภาต่อให้มันจะแล่นเร็วขนาดไหนแต่ถ้ามันไม่รู้ว่าจะไปเทียบท่าไหนการมีลมก็ไม่ช่วยอะไรทีนี้เราพูดถึงกฎของความล้มเหลวเรามาพูดของกฎแห่งการก้าวไปข้างหน้าข้อที่1จุดมุ่งหมายจงหาให้เจอครั้งหนึ่งครับพอลสโตได้ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องมีเพื่อยืนหยัดกับอุปสรรคและผมชอบคำกล่าวนี้มากเขากล่าวเอาไว้ว่าขอให้ท่านจงหาให้เจอว่าภูเขาลูกไหนเป็นลูกที่ท่านต้องปีนข้ามไปนั่นคือจุดมุ่งหมายความพยายามของท่านจะมีความหมายก็ต่อเมื่อท่านปีนเขาถูกลูกผมเองเจอผู้คนที่กำลังปีนเขาผิดลูกอยู่ทุกวันคนที่เสียเวลาชีวิตไป20 ปีหรือมากกว่านั้นเพื่อทำสิ่งที่เขาไม่ได้ต้องการหรือสิ่งที่ไม่ได้มีความหมายกับตัวเองแล้วจู่ๆพอพวกเขามองย้อนกลับมาก็ได้แต่พูดว่านี่เรากำลังทำอะไรอยู่นี่คือประการที่1ครับจงมีจุดมุ่งหมายในชีวิตนิยามความสำเร็จของคุณผู้ฟังคืออะไรในอีก10 ปีต่อจากนี้ตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของท่านเขาจะมีบุคลิกอย่างไรครับเขาจะทำงานอะไรเขาจะปฏิบัติกับผู้อื่นแบบไหนและตัวท่านในตอนนี้กับตัวท่านในอีก10 ปีต่อจากนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรและท่านจะต้องทำอะไรบ้างครับเพื่อปิดช่องว่างความแตกต่างนั้นมีแค่ท่านที่ตอบได้ครับกฎข้อที่2ข้อแก้ตัวจงกำจัดมันทิ้งไปเสียอย่าบ่นหากไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะการพร่ำบ่นครับคือการทลายพลังงานจิตวิญญาณตัวเองได้ดีที่สุดเลยครับมันทลายพลังงานไปเยอะมากข้อแก้ตัวต่างๆนานาจงกำจัดเสียบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับสมมติผมเจอบ่อยมากเวลาผมมีโอกาสได้โค้ชคนนะครับพอผมจะให้เขาลองตอบดูว่าเขาพอจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะสร้างความเป็นไปได้ใหม่บางคนมักจะชอบหลุดพูดมาว่ามันทำได้แหละแต่มันทำได้แหละแต่มันยากอะแต่มันยากรู้แหละว่าทำได้แต่ยากทุกท่านครับคำพูดมันโปรแกรมจิตใต้สำนึกนะครับลองคิดดูสิครับถ้าเราบอกว่าสิ่งนี้มันทำได้แต่มันยากลองคิดดูสิครับว่าจิตใต้สำนึกเขาจะรู้สึกอย่างไรเขาก็จะบอกท่านว่าอ๋อโอเคมันยากงั้นไม่ต้องทำก็ได้แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนผมทำได้และผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมจะต้องรู้ก่อนคือจุดๆและผมจะทำสิ่งนี้ผมอยากสำเร็จครับและผมจะต้องเรียนรู้สิ่งจุดๆผมกำลังสร้างความเป็นไปได้ใหม่และผมเห็นโอกาสจุดเปลี่ยนคำพูดที่ท่านใช้กับตัวเองครับเพราะคำแก้ตัวสิ่งที่มันสะท้อนออกมาได้ง่ายที่สุดก็คือคำพูดของเราผมอยากจะทำสิ่งนี้นะครับแต่ตัดคำว่าแต่ออกไปเลยครับได้โปรดครับไม่ฉะนั้นจิตใต้สำนึกจะงอนท่านจริงๆนะครับข้อแก้ตัวจงกำจัดเสียข้อที่3เมื่อประสบความสำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจงเรียนรู้ที่จะให้รางวัลตัวเองครับรางวัลในที่นี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้ครับที่มันจับต้องได้ไปเที่ยวไปกินอาหารที่ท่านชอบพาตัวเองไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่ท่านสนุกให้รางวัลตัวเองเวลาประสบความสำเร็จอย่าเคี่ยนตีตัวเองมากจนเกินไปครับเพราะเดี๋ยวจิตใต้สำนึกงอนการให้รางวัลตัวเองในที่นี้ครับสมมุติถ้าคุณผู้ฟังตั้งใจที่จะออกกำลังกายเมื่อออกกำลังกายเสร็จอาจจะให้รางวัลเล็กๆน้อยๆกับตัวเองก็ได้ครับแต่ขอให้มันจับต้องได้นิดนึงนะครับเพราะเพียงแค่ความรู้สึกดีไม่พอครับอย่างน้อยขอให้มันเป็นของที่จับต้องได้อาจจะเป็นอาหารเล็กๆน้อยๆแต่อย่าเยอะเกินนะครับเดี๋ยวการออกกำลังกายมันจะสูญเปล่าการให้รางวัลคือหนึ่งในวิธีการสร้างนิสัยให้ติดกับเราอย่างยั่งยืนครับเดี๋ยวตรงนี้ผมขอไม่เจาะลึกเรื่องนิสัยนะครับแต่รูปแบบของนิสัยก็คือความต้องการการกระทำและก็รางวัลหาก3อย่างนี้มันวนครบลูปพอดี
นิสัยใหม่จะเกิดและข้อที่4ความมุ่งมั่นจงบ่มเพาะมันขึ้นมาวินัยนั่นเองครับคนที่มีวินัยคือคนที่จะมีอิสรภาพในชีวิตวินัยคือความสามารถในการทำสิ่งที่ต้องทำในเวลาที่ต้องทำแม้เราจะไม่อยากทำแต่เราก็ทำเพราะเรามีวินัยเป็นเรื่องของ mentality ครับหรือเป็นเรื่องของ mindset ละกันผมไม่รู้จะแปลไทยอย่างไรคนที่มีวินัยคือคนที่มีความมุ่งมั่นในชีวิตคือคนที่มี commitment กับตัวเองและคนแบบนี้แหละครับจะประสบความสำเร็จจบครับนี่คือบทเรียนจากหนังสือ Failing Forward และผมเชื่อว่าคลิปนี้ก็น่าจะนานอีกเช่นเคยเพราะมีเวิร์กช็อปด้วยทีนี้ครับคุณผู้ฟังลองนึกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและท่านได้นึกเอาไว้ในตอนแรกตอนนี้ลองมองกลับไปที่ปัญหานั้นใหม่มุมมองที่ท่านมีต่อปัญหานั้นได้เปลี่ยนไปแล้วถูกต้องไหมครับท่านได้โปรแกรมจิตใต้สำนึกให้กับตัวเองใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมกับหนังสือเล่มนี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับท่านต่างหากที่ค้นพบศักยภาพนั้นด้วยตัวเองเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ Failing Forward ด้วยกันและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ต้องการบทเรียนในเชิงจิตวิทยาในเชิงยกระดับความสำเร็จทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับทั้งตำราความสำเร็จตำราพิชัยสงครามตำราจิตวิทยาทั้งจิตวิทยาการโน้มน้าวคนสร้างอิทธิพลหรือแม้แต่จิตวิทยาสายดาร์กเพื่อที่จะเอาไว้ป้องกันตัวเราได้ทำเอาไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่วันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอย YouTube Membership และก็เลือกตัว Premium Content ครับเลือก Premium Content นะครับอย่าไปเลือกผิดนะครับอันนั้นจะมีแค่ภาษาอังกฤษและเช่นเคยครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของท่านและหลังจากนี้ความล้มเหลวจะทำอะไรท่านไม่ได้อีกเลยสวัสดีครับ